ตั้งค่าพวงมาลัยนะครับรุ่น7862นะครับกดที่พวงมาลัยก่อนนะฮะหัวลมบวกนะครับแล้วไปกดที่หน้าจอนะฮะนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะหัวลมลบนะฮะใหม่นะใหม่โอเคครับเดินหน้านะครับถอยหลังนะฮะโอเคนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกเซฟนะฮะปิดด้านใช้งานได้นะครับโอเคครับ